งานผิวต้องมาอยากผิวสวยต้องดูแลให้ถูกวิธีนะคะเช็คด่วน6สัญญาณผิวแย่แค่รู้ทันก็รับมือได้ค่ะข้อที่1รูปผิวแล้วรู้สึกจากสา2มีอาการไฟฟ้าสถิตที่ผิวบ่อยๆ3ผิวเป็นรอยขีดข่วนได้ง่าย4มีอาการตึงๆแสบๆหรือว่าคันที่ผิว5ผิวแตกแห้งกร้านหมองคล้ำ6หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วรู้สึกว่าผิวตึงนะคะป้องกันง่ายๆค่ะด้วยการดื่ม GD คอลลาเจนเป็นประจำนะคะ GD คอลลาเจนกล่องนี้ช่วยได้ทุกปัญหานะคะ